เหตุการณ์ของคุณพ่อที่ป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุและก็ได้พาไปหาหมอทุกโรงพยาบาลแต่ก็ไม่มีโรงพยาบาลไหนรักษาให้ได้จนคนข้างเตียงของพ่อเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างที่พ่อเริ่มทำในทุกๆคืนระหว่างที่พ่อนอนโรงพยาบาลก่อนจะพบความจริงถึงสาเหตุทั้งหมดที่พ่อเป็นอยู่กับเรื่องที่มีชื่อว่าผีปอบนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณโยธินเหตุการณ์ย้อนกลับไปในช่วงปี 64ในช่วงนั้นพ่อของคุณโยธินเกิดอาการป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุอยู่ๆพ่อก็รู้สึกปวดท้องบวกกับรู้สึกเป็นไข้ไม่สบายร่างกายก็อ่อนเพลียผิดปกติซึ่งอาการเจ็บท้องของพ่อตอนนั้นแกบอกว่าเป็นอาการที่เจ็บมากเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในท้องแล้วแกก็ร้องโอดครวญแทบจะตลอดเวลาจนเวลาผ่านไป2 เดือนกว่าในระหว่างนั้นแม่และคุณโยธินก็ได้พาพ่อไปหาหมออยู่หลายโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลในอำเภอโรงพยาบาลในตัวเมืองหรือโรงพยาบาลประจำจังหวัดแต่ทุกที่ที่ไปล้วนแต่บอกว่าพ่อเป็นโรคกระเพาะไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วก็ให้ยามากินทุกครั้งซึ่งพ่อก็ไม่มีท่าทางว่าจะดีขึ้นมีแต่จะหนักขึ้นไปกว่าเดิมถึงแม้ว่าจะย้ายโรงพยาบาลตรวจยังไงก็ยังไม่มีวี่แววว่าอาการพ่อจะหายจนเวลาผ่านเข้ามาถึงเดือนที่4คุณโยธินเลยปรึกษากับแม่ว่าลองพาพ่อไปอีกโรงพยาบาลไหมซึ่งโรงพยาบาลที่เขาพูดถึงคือโรงพยาบาลประจำภาคมีอุปกรณ์แพทย์ค่อนข้างทันสมัยน่าจะตรวจพ่อได้ละเอียดมากกว่านี้ทางคุณแม่ก็เลยคุยกับคุณโยธินว่าเดี๋ยวจะลองไปอีกโรงพยาบาลดูแต่พอถึงวันที่คุยกันว่าจะต้องไปที่โรงพยาบาลนั้นปรากฏว่าวันนั้นคุณโยธินติดธุระด่วนเขาเลยโทรไปวานให้ลุงคนหนึ่งชื่อว่าลุงเอเป็นลุงที่ครอบครัวของเขาค่อนข้างสนิทและลุงเอเองก็จะสนิทกับพ่อคุณโยธินเป็นพิเศษคุณโยธินได้บอกให้ลุงเอช่วยเป็นธุระพาพ่อของเขาไปที่โรงพยาบาลให้หน่อยในวันนั้นลุงเอก็ขับรถพาพ่อและแม่มาที่โรงพยาบาลด้วยกันพอมาถึงโรงพยาบาลทางหมอก็ตรวจสุขภาพตามปกติแต่พอผลตรวจออกมากลายเป็นว่าพ่อของคุณโยธินเป็นมะเร็งพอเป็นแบบนั้นหมอที่โรงพยาบาลก็ให้พ่อของคุณโยธินแอดมิททันทีเพื่อจะทำการตรวจต่อในวันพรุ่งนี้ว่ามะเร็งที่พ่อเป็นอยู่ที่ระยะเท่าไหร่สามารถทำการรักษาได้แบบไหนบ้างในตอนนั้นคุณโยธินเองก็เสร็จธุระพอดีเขารีบขับรถไปที่โรงพยาบาลก็เห็นว่าพ่อนอนอยู่ในห้องพักรวมของคนไข้แล้วส่วนลุงเอเองก็ขอตัวกลับไปบ้านก่อนเหลือแค่คุณโยธินกับแม่เฝ้าพ่ออยู่2 คนพอวันถัดไปผลตรวจเลือดของพ่อออกมาปรากฏว่าพ่อของเขาเป็นมะเร็งตับระยะที่4ซึ่งเป็นระยะสุดท้ายและนอกจากมะเร็งหมอยังตรวจพบโรคเบาหวานความดันซึ่งมีโรคแทรกซ้อนอีกหลายโรคมากๆด้วยความที่พ่อของเขาเองก็อายุมากแล้วพอผลออกมาแบบนี้หมอก็บอกว่าให้แอดมิดยาวเลยเพื่อทำการรักษากันต่อแล้วคอยดูอาการว่าจะผ่าตัดได้ไหมทำคีโมได้หรือเปล่าแล้วก็ต้องประเมินสภาพร่างกายของพ่ออีกทีซึ่งทุกครั้งที่หมอเข้ามาตรวจเพื่อจะประเมินอาการพ่อก็มักจะเกิดอาการป่วยทุกครั้งแกมักจะมีไข้สูงจากอาการติดเชื้อแต่พอหมอกลับไปพ่อก็กลับมีอาการเป็นปกติเป็นแบบนี้อยู่ในทุกๆครั้งทำให้หมอไม่สามารถผ่าตัดหรือว่าทำคีโมได้แค่นอนดูอาการอย่างเดียวไปก่อนรอให้อาการแทรกซ้อนอื่นๆกลับมาดีขึ้นหลังจากที่อยู่โรงพยาบาลไปได้สักพักพ่อก็เริ่มมีอาการแปลกๆไม่เป็นตัวของตัวเองในช่วงวันที่4ของการเข้าพักโรงพยาบาลอยู่ๆพ่อก็มาขอคุณโยธินว่าอยากกินของสุกๆดิบๆ
บางทีก็หันมาถามเขาว่ามีไก่ดิบไหมมีเนื้อสดไหมคุณโยธินก็บอกพ่อว่าไม่ได้นะพ่อป่วยหนักอยู่จะกินอาหารแบบนั้นได้ยังไงคุณโยธินเลยลงไปซื้อข้าวมันไก่มาให้พ่อแทนเพราะก่อนที่พ่อจะป่วยพ่อเป็นคนที่ชอบกินข้าวมันไก่มากๆพอเขาเอาข้าวมาให้พ่อกินแกก็กินท่าทางมุมมามเหมือนคนไม่ได้กินอะไรมานานมากๆพอกินจนหมดแกก็หันมาพูดน้ำเสียงโมโหใส่คุณโยธินว่าซื้อมาน้อยจังกินไม่อิ่มครั้งหน้าซื้อมาอีกนะเอาเยอะกว่านี้คุณโยธินพยายามไม่คิดอะไรแต่หลังจากวันนั้นแกก็เริ่มมีอาการแปลกๆขึ้นเรื่อยๆพ่อเริ่มพูดคำหยาบซึ่งก่อนหน้านี้พ่อจะไม่พูดคำหยาบกับครอบครัวเลยมักจะแทนคุณโยธินกับพ่อว่าพ่อกับลูกเสมอแล้วพ่อก็พูดว่าอยากสูบบุหรี่อยากเคี้ยวหมากคุณโยธินเองก็บอกพ่อไปว่ามันไม่ได้นะพ่อป่วยขนาดนี้จะมาขอสูบบุหรี่ได้ยังไงแต่เขาก็คิดว่าพ่อคงจะหิวเลยลงไปซื้อข้าวมันไก่มาให้อีกกล่องหนึ่งแต่รอบนี้เขาซื้อข้าวขาหมูติดไปด้วยเพราะรอบที่แล้วแกบอกว่ามันน้อยไปพอเอามาให้พ่อก็เหมือนเดิมแกกินท่าทางมูมามดูอร่อยจนข้าวหมดทั้ง2 กล่องแล้วพอกินเสร็จแล้วแกก็หันมาพูดกับคุณโยธินว่าอร่อยดีนะแต่ถ้าสดๆจะอร่อยกว่านี้ตอนนั้นคุณโยธินเองก็รู้สึกแปลกกับท่าทางของพ่อแล้วที่หนักไปกว่านั้นวันถัดไปหลังจากที่คุณโยธินเข้าไปเยี่ยมพ่อระหว่างที่เดินไปนั่งข้างๆเตียงพ่อคุณโยธินกลับหันหน้ามาหาแล้วก็ทำหน้าตาดุพร้อมกับพูดว่ามึงมาทำไมมึงเป็นใครก่อนที่พ่อจะหันไปรอบๆห้องแล้วก็บอกว่าผีเต็มห้องเลยพร้อมกับชี้ไปพื้นที่ว่างๆแล้วก็พูดว่ามันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนี้แล้วก็หันกลับมาถามคุณโยธินอีกว่ามึงเป็นใครแต่ก่อนหน้านี้คุณโยธินจำได้ว่าหมอได้ให้ยาแก้ปวดกับพ่อไปซึ่งยาแก้ปวดที่หมอให้จะมีฤทธิ์ค่อนข้างแรงที่เวลาฉีดเข้าไปก็จะหายปวดได้ทันทีเขาเลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะผลข้างเคียงจากยาตัวนี้หรือเปล่าทำให้พ่อเพ้ออะไรแบบนี้ได้ด้วยความสงสัยเขาเลยไปหาหมอที่ดูแลรักษาพ่อแล้วก็ถามว่าหมอยาตัวที่เพิ่งฉีดให้พ่อผมไปมันทำให้คนป่วยมีอาการเพ้อเบลอแล้วหลงลืมบ้างหรือเปล่าหมอก็บอกว่ายาตัวนี้ไม่ได้มีฤทธิ์ทำให้คนป่วยมีลักษณะอาการแบบนั้นนะครับแล้วหมอก็มานั่งคิดอยู่สักพักก่อนที่แกจะบอกว่าอาจจะมีญาติมาเยี่ยมแล้วเล่าอะไรให้คนไข้ฟังหรือเปล่าแล้วคนไข้ก็เก็บเอาไปฝันทำให้ตื่นขึ้นมาเบลอคุณโยธินได้ยินแบบนั้นก็กลับมานั่งคิดว่าใครมาเยี่ยมพ่อปกติก็จะมีแค่แม่กับเขาเลยตัดสินใจเดินไปถามแม่ว่าแม่ก่อนหน้านี้มีใครมาเยี่ยมพ่อบ้างไหมแม่ก็บอกว่ามีลุงเอกับอาจารย์ท่านหนึ่งเข้ามาเยี่ยมพอได้ยินแบบนั้นคุณโยธินก็คิดเลยว่าน่าจะเป็นเพราะลุงเอมาเล่าอะไรให้พ่อฟังหรือเปล่าแต่ก็คงไม่น่าจะมีอะไรมากเดี๋ยวพ่อก็คงจะเป็นปกติระหว่างนั้นคุณโยธินก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาเดินไปที่ลิ้นชักที่มี3 ชั้นด้านข้างเตียงของพ่อเป็นลิ้นชักสำหรับเก็บของของคนไข้คุณโยธินเข้าไปเปิดลิ้นชักดูเผื่อจะมีนมหรืออะไรที่เอามาให้พ่อทานเล่นได้แต่พอเปิดไปถึงลิ้นชักด้านบนสุดปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นคือมีจานเล็กๆเก่าๆใบหนึ่งด้านในจานมีเทียนกับดอกไม้ที่ถูกพันด้วยสายสิญจน์แล้วก็มีเงินเหรียญอีก19 บาทตั้งอยู่ข้างในคุณโยธินเห็นมันก็ตกใจรีบหยิบจานนั้นขึ้นมาถามแม่ว่าแม่นี่จานอะไรครับจากตอนแรกเขาคิดว่าน่าจะเป็นจานของเจ้าของเตียงคนเก่าที่ลืมเอาไว้แต่แม่กลับตอบมาว่าก็ของอาจารย์ไงอาจารย์เป็นคนทำมาให้คุณโยธินได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบถามกลับไปทันทีเลยว่าอาจารย์ไหนแม่ตอบมาว่าก็อาจารย์ที่เข้ามากับลุงเอไงแกเป็นหมอธรรม
ยิ่งได้ยินแบบนั้นคุณโยทินก็ยิ่งรู้สึกแปลกเขาบอกว่าแล้วในจานนี้คืออะไรแม่ทำไมต้องเอาจานที่มีของไหว้แปลกๆมาตั้งไว้ตรงนี้แม่ก็พยายามอธิบายว่าทางอาจารย์บอกให้เอามาตั้งไว้เพื่อเป็นการไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้มาปกปักรักษาพ่อคุณโยทินรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วเขาเลยเถียงแม่ไปว่ามันไม่ได้นะแม่ถ้าไหว้เจ้าที่เจ้าทางก็ต้องไปไหว้ที่ศาลทำไมถึงมาตั้งไว้ข้างเตียงพ่อแบบนี้แต่แม่ก็บอกว่าอาจารย์เขาแนะนำมาแม่ก็อยากทำอย่างน้อยก็รู้สึกสบายใจคุณโยทินเองก็รู้ดีว่าแม่เขาก็จิตตกที่พ่อมาเกิดอาการแบบนี้เวลามีใครแนะนำอะไรก็เชื่อไปหมดเขาเลยไม่ได้พูดอะไรต่อถ้าแม่ทำแล้วสบายใจก็ไม่เป็นไรเขาเลยเอาจานนั้นวางไว้ที่เดิมจากนั้นคุณโยทินก็พาคุณพ่อเข้านอนก่อนที่เขาจะกลับไปบ้านพอวันถัดมาเขาเดินมาเยี่ยมพ่อที่เตียงแต่รอบนี้พ่อนอนหลับอยู่แล้วเขาก็เดินไปที่โต๊ะเผื่อว่าจะมีผลไม้จะได้เตรียมไว้ให้แต่ระหว่างที่เขากำลังก้มหาของอยู่ๆก็มีลุงคนหนึ่งเอื้อมมือมาดึงเสื้อของเขาทางด้านหลังคุณโยทินหันไปก็เจอกับลุงวัยกลางคนกำลังกระตุกเสื้อของเขาอยู่คุณโยทินรีบยกมือไหว้สวัสดีครับลุงแล้วลุงก็พูดเสียงแหบๆมาว่าไอ้หนุ่มเอ็งมานี่หน่อยลุงมีอะไรจะเล่าให้เอ็งฟังคุณโยทินเลยเดินเข้าไปที่เตียงข้างๆของลุงแต่ลุงก็ไม่ยอมพูดอะไรแกหันไปที่เตียงของพ่อแล้วก็พูดว่าปิดผ้าม่านให้ลุงก่อนคุณโยทินก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแต่เขาก็เอื้อมมือไปปิดผ้าม่านที่กั้นระหว่างลุงกับพ่อเอาไว้จากนั้นลุงก็พูดขึ้นมาว่าไอ้หนุ่มพ่อยังมีอาการแปลกๆนะเมื่อคืนนี้ลุงตื่นขึ้นมาประมาณตี 2ก็เห็นพ่อเองลุกขึ้นมานั่งทำท่าเหมือนคนนั่งขัดสมาธิเอามือวางไว้บนตักจากนั้นพ่อเองก็โน้มตัวไปด้านหน้าแล้วก็โน้มตัวไปด้านหลังสลับตัวกันไปมาพร้อมกับบ่นพึมพำอะไรสักอย่างลุงเห็นแบบนั้นก็เลยทักพ่อเองไปว่ายังไม่นอนเหรอแล้วตอนนั้นพ่อเองก็หยุดก่อนจะค่อยๆหันมาหาลุงพร้อมกับยิ้มให้แล้วพ่อเองก็ชี้ไปที่ตัวเองแล้วก็พูดกับลุงว่าถ้ากูกินไอ้นี่เสร็จกูจะกินมึงแต่ตอนแรกลุงเหมือนจะไม่ค่อยได้ยินลุงเลยถามกลับไปว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะแล้วพ่อเองก็พูดเหมือนเดิมถ้ากูกินไอ้นี่เสร็จกูจะกินมึงลุงได้ยินแบบนั้นก็รีบหันกลับไปที่เตียงแล้วก็เอาผ้าห่มคลุมโปงไปเลยพอคุณโยทินได้ยินแบบนั้นเขาเองก็ตกใจกับสิ่งที่ลุงเล่าแต่เขาก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งคุณโยทินเลยบอกลุงไปว่าคุณลุงครับพ่อผมอาจจะเบลอยาที่หมอให้มายังไงลุงก็อย่าไปถือสาแกเลยนะครับแล้วลุงก็พูดว่าไอ้หนุ่มเอ็งเชื่อเรื่องผีไหมแต่คุณโยทินก็เงียบแล้วลุงก็พูดต่อไปว่าทำไมไม่ลองหาพระมาให้พ่อใส่ดูล่ะเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นคุณโยทินเลยตอบลุงไปว่าโอเคครับลุงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองเอาพระมาให้พ่อใส่ครับพอคุยกับลุงเสร็จคุณโยทินก็ยกมือไหว้แล้วก็หันกลับมาที่เตียงของพ่อระหว่างที่เขารูดม่านเปิดออกเขาถึงกับตกใจเพราะสิ่งที่เขาเห็นคือพ่อกำลังลืมตาจ้องมองมาที่เขาอยู่คุณโยทินคิดว่าตอนที่ลุงเล่าเมื่อกี้พ่อได้ยินหรือเปล่าแต่สักพักพ่อก็หันกลับไปมองเพดานและแกก็หลับตาไปเลยโดยที่ไม่ได้พูดอะไรเวลาผ่านไปสักพักดูเหมือนว่าพ่อจะยังไม่ตื่นแล้วก็หมดเวลาเยี่ยมคนไข้พอดีคุณโยทินเลยเดินทางกลับวันถัดมาเขาก็ได้หยิบพระติดตัวมาด้วยเป็นพระที่พ่อเอาให้เขาไว้ตั้งแต่เด็กๆเขาเอาพระมาคล้องที่คอแล้วก็เดินทางไปเยี่ยมพ่อระหว่างที่กำลังเดินไปที่เตียงก็เห็นว่าพ่อกำลังจ้องมองเขาอยู่ตั้งแต่ตอนที่เขาเดินมาถึงหน้าประตูสีหน้าแววตาแกเหมือนโกรธอะไรบางอย่างแล้วพอเดินไปถึงเตียงคุณโยทินก็ยื่นมือเข้าไปจับที่แขนพ่อแล้วตอนนั้นเองพ่อก็รีบสะบัดมือทันทีพร้อมกับพูดว่า
อย่ามาจับกูร้อนคุณโยทินได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่เงียบเขาเลยตัดสินใจหยิบพระที่ห้อยคอออกมาคล้องไว้ที่คอพ่อหลังจากที่ใส่พ่อก็มีท่าทางลุกลี้ลุกลนแล้วก็บอกว่าอย่ามาใส่ให้กูเอาออกไปกูร้อนอย่าใส่ให้กูแม่ที่ยืนอยู่ข้างๆเห็นแบบนั้นก็บอกคุณโยทินว่าไม่ต้องใส่ให้หรอกพ่อป่วยอยู่น่าจะใส่แล้วมันเหนียวตัวแล้วก็ร้อนเขาเลยต้องหยิบพระออกจากคอพ่อให้แล้วก็เอาไปวางไว้บนลิ้นชักข้างหัวนอนวันนั้นก็ผ่านไปอีกวันรอบนี้คุณโยทินเข้าไปเยี่ยมพ่อแล้วก็ถามพ่อเหมือนเดิมว่าพ่ออยากกินอะไรไหมแต่พ่อก็ตอบเหมือนเดิมพูดแค่ว่าอยากกินของสดๆอยากกินเหล้าอยากดูดบุหรี่คุณโยทินเลยเดินลงไปซื้อข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวขาหมูมาให้อีกครั้งพอพ่อกินเสร็จเขาก็เอายาให้พ่อกินแล้วก็ปล่อยให้พ่อเข้านอนและระหว่างที่คุณโยทินกำลังนั่งเฝ้าพ่ออยู่ข้างๆเตียงอยู่ๆก็มีคุณตาคนหนึ่งที่อยู่เตียงฝั่งซ้ายของพ่อกวักมือเรียกเขาไอ้หนุ่มพอคุณโยทินหันไปก็เห็นว่าคุณตาคนนั้นเป็นผู้ป่วยอายุประมาณ80กว่าตาพูดขึ้นมาว่าไอ้หนุ่มมาหาตาหน่อยคุณโยทินเลยเดินเข้าไปเผื่อว่าตาจะมีอะไรให้เขาช่วยแต่พอไปถึงเตียงคุณตาก็พูดมาว่าปิดผ้าม่านก่อนซึ่งเป็นเหมือนกับที่คุณลุงคนก่อนหน้านี้เรียกเขาให้เข้าไปหาพอคุณโยทินปิดผ้าม่านคุณตาก็ยื่นมือมาจับที่แขนคุณโยทินแล้วก็พูดว่าไอ้หนุ่มตาถามหน่อยพ่อเองมีอาการทางจิตไหมด้วยความสงสัยคุณโยทินเลยถามกลับไปว่าทำไมคุณตาถึงถามแบบนั้นล่ะครับแต่คุณตาก็ไม่พูดอะไรแล้วก็ถามเขาไม่อีกว่าเองเป็นคนจังหวัดไหนแล้วพอคุณโยทินบอกจังหวัดไปคุณตาก็บอกว่ารู้ไหมว่าตอนกลางคืนพ่อเองไม่นอนนะพอเขาได้ยินแบบนั้นก็เริ่มสงสัยเลยถามกลับไปว่าไม่นอนนี่คือยังไงครับคุณตาบอกว่าบางวันพ่อเองก็ลุกขึ้นมายืนบนเตียงแล้วสักพักก็เข้าไปนอนแต่ไม่ถึง5นาทีพ่อเองก็ลุกขึ้นมานั่งสมาธิซึ่งในทุกๆครั้งที่พ่อเองนั่งตาก็จะได้ยินเสียงพ่อเองสวดมนต์เป็นภาษาเขมรซึ่งตาเองก็ฟังออกเพราะตาเป็นคนบุรีรัมย์แล้วตาก็บอกว่าบทสวดที่พ่อเองมันสวดมันไม่ใช่บทสวดที่ดีเลยนะคุณโยทินได้แต่เงียบเขาไม่รู้ว่าจะต้องตอบยังไงแล้วตาก็บอกว่าลองคุยกับพ่อเยอะๆนะดึงสติพ่อกลับมาให้ได้คุณโยทินได้แต่ตอบตาไปว่าครับคุณตาเขาเองก็งงๆสับสนกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งลุงเตียงข้างๆที่เจออาการแปลกๆของพ่อแล้วก็ยังมีคุณตาที่เห็นอะไรแบบนี้อีกหลังจากหมดเวลาเยี่ยมเขาก็เดินออกมาจากห้องผู้ป่วยเพื่อจะเดินทางกลับบ้านแล้วในตอนนั้นเองก็มีบุรุษพยาบาลคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาเขาพร้อมกับพูดว่าคุณครับพอดีผมมีเรื่องจะสอบถามแล้วก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยเดี๋ยวคุณเดินมาคุยกับผมหน่อยคุณโยทินก็เดินตามบุรุษพยาบาลคนนั้นไปที่ระเบียงเขาพูดว่าพ่อคุณมีอาการแปลกๆมากนะครับคุณโยทินก็เลยถามไปว่าแปลกยังไงล่ะครับบุรุษพยาบาลบอกว่าพ่อคุณกินข้าวเยอะมากเลยนะแต่ดูน้ำหนักพ่อคุณตอนนี้ลดลงไปเกือบ10 กิโลแล้วก่อนหน้านี้ก็มีพยาบาลมาเล่าให้ผมฟังว่าพ่อคุณไปพูดอะไรแปลกๆกับพยาบาลที่เป็นผู้หญิงระหว่างที่พยาบาลเข้าไปตรวจสุขภาพพ่อคุณหันมาหาพยาบาลแล้วก็พูดว่ามึงมีผัวแล้วยังกูอยากกินมึงน่าอร่อยดีนะพอพยาบาลได้ยินแบบนั้นก็ตกใจแล้วตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่กล้าเข้าไปตรวจสุขภาพพ่อคนอีกจะมีก็แต่บุรุษพยาบาลที่เข้าไปฉีดยาให้แล้วบุรุษพยาบาลก็ถามเขาไปอีกว่าคุณเชื่อเรื่องผีไหมครับคุณโยทินก็เงียบเขาสับสนไปหมด
ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเจอมามันคืออะไรและตอนนั้นบุรุษพยาบาลก็พูดตัดบทไปทันทีเลยว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพ่อคุณก็คงจะหายผมเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วเขาก็เดินกลับไปเลยคุณโยธินต้องเดินทางกลับบ้านทั้งที่มีคำถามอยู่เต็มหัวไปหมดเขาเริ่มคิดแล้วว่าต้องมีใครมาอยู่ในตัวพ่อของเขาแน่ๆแล้วหลังจากวันนั้นคุณโยธินก็ยังคงเข้าไปเยี่ยมพ่อตามปกติมีวันหนึ่งเขาได้ทำการเช็ดตัวให้คุณพ่อแม่ของเขาก็เตรียมกะละมังน้ำอุ่นเอาไว้ให้ซึ่งพ่อก็ดูนิ่งๆไม่ได้พูดไม่ได้จาอะไรได้แต่นั่งให้เขาเช็ดตัวพอเช็ดตัวเสร็จเขาก็เอาแป้งมาทาให้พ่อแล้วตอนนั้นแม่ก็ได้เอาอุปกรณ์ที่เหลือไปเก็บข้างนอกมีเพียงแค่พ่อและคุณโยธินอยู่บนเตียง2 คนคุณโยธินจับพ่อให้หันหลังจากนั้นเขาก็นั่งประกบหลังพ่อแล้วเอาหลังพ่อพิงกับตัวของเขาเอาไว้ระหว่างที่เขาหยิบเสื้อกำลังจะสวมให้พ่ออยู่จากทางด้านหลังเขาก็เอื้อมมือทำท่าเหมือนกอดพ่อจากทางด้านหลังแล้วก็หยิบเสื้อมาพยายามจะเปิดเสื้อขึ้นตอนนั้นหัวของคุณโยธินจะอยู่ที่ไหล่ขวาของพ่อระหว่างที่เขากำลังจัดเสื้อเพื่อสวมให้พ่ออยู่นั้นอยู่ๆพ่อก็พูดขึ้นมาว่ามึงรู้ไหมกูกินพ่อมึงแล้วนะพอคุณโยธินได้ยินคำนั้นเขาถึงกับตกใจรู้สึกช็อกกับสิ่งที่พ่อตัวเองพูดแล้วในตอนนั้นเองพ่อก็ค่อยๆหันหน้ามาหาเขาถึงกับสะดุ้งถอยหลังออกมาชิดหัวเตียงพ่อหันมามองคุณโยธินแล้วก็ค่อยๆยิ้มให้แต่รอยยิ้มนั้นเป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวและก็น่าสยดสยองมากๆเหมือนกับพ่อกำลังสะใจกับสิ่งที่พูดกับเขาแบบนี้เหงื่อของคุณโยธินเริ่มไหลไปท่วมตัวแล้วแม่ของเขาก็เดินเข้ามาพอดีคุณโยธินรีบหยิบเสื้อใส่ให้พ่อแล้วก็พาแกเข้านอนพอถัดมาอีกวันตรงกับวันที่13 พฤศจิกาคุณหมอที่ดูแลพ่อคุณโยธินก็เข้ามาบอกกับเขาว่าหมอมีเรื่องจะคุยด้วยแล้วพอคุณโยธินเดินไปคุยกับหมอเขาบอกเขาว่าสภาพพ่อตอนนี้เหมือนมีอาการแทรกซ้อนหลายอย่างมะเร็งได้ลุกลามไปหลายจุดด้วยอายุที่มากแล้วเลยไม่สามารถที่จะผ่าตัดไม่สามารถที่จะทำคีโมได้แต่ที่หมอพูดตอนนั้นเหมือนว่าให้คุณโยธินทำใจแล้วก็ให้พ่อกลับไปเสียที่บ้านซึ่งหมอก็มีแต่ยาแก้ปวดกลับมาให้วันนั้นคุณโยธินเลยเดินเรื่องทำเอกสารแล้วก็ไปรับยาพาพ่อกลับมาที่บ้านหลังจากที่พ่อมาถึงบ้านวันแรกแกก็เริ่มมีอาการที่ค่อนข้างหนักกว่าเดิมพ่อเดินไม่ค่อยไหวทำให้แม่ต้องคอยพยุงเดินไปที่ครัวแม่คอยพยุงพ่อเดินเล่นไปรอบๆบ้านไปที่ห้องน้ำบ้างไปที่สวนหลังบ้านบ้างจนอยู่ๆก็มีเสียงไก่จากทางหลังบ้านกำลังวิ่งเล่นซึ่งเป็นไก่ที่พ่อของคุณโยธินเลี้ยงเอาไว้ตอนที่พ่อยังอยู่พ่อบอกว่าอยากเดินไปดูไก่ให้แม่ช่วยพาไปหน่อยแม่คุณโยธินก็ค่อยๆพยุงพ่อไปพอมองเห็นไก่พ่อก็ยิ้มมุมปากแล้วก็ชี้ไปที่ไก่หลังบ้านพร้อมกับบอกว่ากูจะกินตัวนั้นตัวนั้นตัวใหญ่กูจะกินตัวนั้นก่อนแม่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับตกใจเลยตะโกนเรียกคนในบ้านพร้อมกับบอกว่ามีใครอยู่แถวนี้ไหมเอาพ่อไปเข้านอนหน่อยคุณโยธินได้ยินเสียงก็รีบเข้าไปช่วยประคองพ่อให้เข้านอนแต่ดูเหมือนพ่อจะไม่ยอมเข้าไปข้างในแกพยายามขัดขืนแล้วก็ด่าแม่แล้วก็ด่าคุณโยธินออกมาเป็นคำหยาบคายพร้อมกับพยายามถีบแต่คุณโยธินก็บังคับให้แกเข้าไปนอนข้างในจนได้เขาเอายามาให้พ่อกินก่อนที่พ่อจะหลับไปพอมาถึงวันที่2ของการอยู่ที่บ้านช่วงเช้ามีหลวงตาท่านหนึ่งเข้ามาเยี่ยมพ่อซึ่งหลวงตาท่านนี้จะสนิทกับพ่อมากๆหลวงตาไปไหนมาไหนพ่อก็มักจะเป็นธุระไปให้ตลอดวันนั้นหลวงตาเดินมากำลังจะเข้าไปที่ตัวบ้านอยู่ๆพ่อจากที่ไม่มีแรงก็ลุกขึ้นแล้วก็ชี้ไปที่หน้าหลวงตาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่ามึงมาทำไม
มาทำอะไรกูไม่กลัวมึงหรอกทุกคนที่อยู่รอบๆก็ถึงกับตกใจหลวงตาเดินเข้ามานั่งอยู่ที่หน้าบ้านคุณโยธินก็ยกมือไหว้หลวงตาตอนนั้นหลวงตาก็เล่าให้เขาฟังว่าเมื่อคืนพ่อของโยมเข้าไปหาหลวงตาบอกว่าอยากให้หลวงตาช่วยวันนี้หลวงตาตั้งใจจะมาเยี่ยมพ่อโยมขอเข้าไปคุยกับพ่อโยมหน่อยนะคุณโยธินก็บอกว่าได้ครับหลวงตาแต่หลวงตาก็บอกว่าให้ทุกคนออกมาข้างนอกหมดเลยนะหลวงตาอยากคุยกับพ่อโยมแค่2 คนจากนั้นหลวงตาก็บอกให้คุณโยธินไปเด็ดใบมะยมมาใบหนึ่งบอกให้เขาเลือกใบใหญ่ๆใบสวยๆคุณโยธินก็งงๆแต่เขาก็เดินไปเด็ดใบมะยมมาให้หลวงตาจากนั้นหลวงตาก็เอาใบมะยมมาคาบไว้ที่ปากพร้อมกับท่องบทสวดอะไรสักอย่างก่อนจะยื่นใบมะยมใบนั้นให้คุณโยธินพร้อมกับบอกเขาไปว่าเอาใบมะยมใบนี้ไปไว้ที่หน้าอกของพ่อโยมนะแล้วบอกให้ทุกคนออกมาคุณโยธินเลยทำตามที่หลวงพ่อบอกเขาเดินตรงไปหาพ่อแล้วก็เอาใบมะยมวางไว้ที่หน้าอกจากตอนแรกที่พ่อดิ้นอยู่พ่อก็หยุดนิ่งแต่หัวพ่อยังคงสายไปสายมาแล้วก็ยังคงกรอกตาพยายามมองสิ่งที่อยู่รอบๆและเขาก็บอกให้ทุกคนออกมาจากนั้นหลวงตาก็เดินเข้าไปซึ่งในระหว่างนั้นทุกคนในบ้านที่อยู่หน้าประตูก็มองเห็นทั้งหมดว่าหลวงตาทำอะไรบ้างแต่ด้วยความที่อยู่ไกลเลยฟังไม่รู้เรื่องคุณโยธินเห็นว่าหลวงตาค่อยๆเดินไปที่ปลายเท้าของพ่อแล้วตอนนั้นเองพ่อที่นอนอยู่นิ่งๆบนพื้นก็แลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปากของตัวเองญาติๆทุกคนที่อยู่ตรงนั้นล้วนแต่เห็นเป็นตาเดียวกันหลวงตายืนพูดอะไรบางอย่างกับพ่อภายในบ้านจนเวลาผ่านไปเกือบ10 นาทีหลวงตาก็เดินออกมาจากบ้านแล้วก็เรียกคุณโยธินกับแม่ให้เข้าไปหาหลวงตาพูดกับพวกเขาว่ารู้ไหมคนที่นอนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่พ่อของโยมแล้วนะพอแม่ได้ยินแบบนั้นแม่ก็ร้องไห้ออกมาคุณโยธินเองก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ทั้งตกใจและเสียใจหลวงตาบอกว่าอยากให้พ่อโยมไปสบายไหมอยากให้พ่อไปสู่สุคติหรือเปล่าเดี๋ยวหลวงตาจะช่วยคุณโยธินเลยไปปรึกษาญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ด้วยกันว่าจะทำยังไงดีญาติคนอื่นๆก็บอกว่าให้แม่ตัดสินใจแต่สภาพแม่ตอนนี้คือแม่ร้องไห้หนักมากเหมือนคนจะเป็นลมให้ได้แม่เลยบอกให้คุณโยธินเป็นคนตัดสินใจไปเลยเขาเลยบอกกับหลวงตาไปว่าโอเคครับหลวงตาถ้าตรงนั้นไม่ใช่พ่อของผมแล้วผมก็อยากให้พ่อของผมไปสบายครับไม่อยากให้พ่อทรมานหลังจากนั้นหลวงตาก็เดินไปหาพ่อแล้วก็บอกให้คุณโยธินกับแม่ช่วยกันจับแขนจับขาคนละข้างระหว่างที่หลวงตายืนอยู่ที่ปลายเท้าพ่อหลวงตาก็เอื้อมมือไปล้วงอะไรบางอย่างที่อยู่ในย่ามเห็นเป็นเหมือนข้าวสารสีดำๆคล้ายกับข้าวที่ถูกเอาไปคั่วหลวงตาได้โปรยเม็ดข้าวไปที่บริเวณหัวของพ่อและตอนนั้นเองอยู่ๆพ่อของคุณโยธินก็ร้องไห้ออกมาระหว่างที่ร้องพ่อก็หันไปหาแม่แล้วก็พูดว่าพี่รักเธอนะก่อนจะหันกลับมาหาคุณโยธินแล้วก็พูดกับเขาว่าพ่อเจ็บเหลือเกินดูแลแม่ด้วยนะจากนั้นหลวงตาก็พูดกับพ่อไปว่าไปสบายนะโยมไปสู่สุคติไม่ต้องมีห่วงอะไรแล้วจากนั้นหลวงตาก็ล้วงเข้าไปในย่ามอีกครั้งแล้วสิ่งที่หลวงตาหยิบออกมาก็คือก้อนอะไรบางอย่างคล้ายกับแผ่นงาช้างเล็กๆประมาณ2 นิ้วลักษณะสีขาวโค้งหลวงตาเอาของชิ้นนั้นจิ้มไปที่หน้าผากของพ่อแล้วท่านก็สวดคาถาอะไรสักอย่างจากนั้นพ่อก็เสียไปตรงนั้นเลยทุกคนเห็นแบบนั้นต่างก็ร้องไห้ออกมาไม่หยุดหลวงตาบอกว่าจัดงานศพนะเอาไว้แค่3 วันแล้วก็เผาหลังจากนั้นคุณโยธินก็จัดงานศพให้พ่อเรียบร้อยจนมาถึงวันเก็บกระดูกในวันนั้นหลวงตาก็เดินเข้ามาหาคุณโยธินพร้อมกับพูดว่า
อยากรู้ไหมว่าพ่อโยมเป็นอะไรคุณโยทินได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าอยากรู้ครับหลวงตาแล้วท่านก็ถามว่าถ้ารู้แล้วโยมจะทำยังไงคุณโยทินเลยตอบไปว่าก็ไม่ทำอะไรครับหลวงตาแค่อยากรู้ว่าทำไมพ่อถึงเป็นแบบนี้พ่อตายแบบธรรมชาติหรือไม่ธรรมชาติกันแน่หลวงตาก็ถามย้ำมาอีกว่าโยมรับปากใช่ไหมว่าจะไม่ทำอะไรต่อหลังจากที่คุณโยทินรับปากหลวงตาก็บอกว่าพ่อของโยมโดนสั่งให้ตายนะเขาได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับตกใจหลวงตาเล่าให้ฟังว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะพ่อโยมเดินทางไปหาเขาเองก่อนหน้านี้พ่อของคุณโยทินมีอาการปวดท้องหนักมากๆลุงเอเลยแนะนำให้ไปรักษากับหมอธรรมท่านหนึ่งซึ่งเขาก็เดินทางไปกับแม่3 คนทั้ง3 คนเดินทางกันไปในจังหวัดหนึ่งที่ติดกับฝั่งเพื่อนบ้านหลังจากนั้นหมอธรรมก็เริ่มทำพิธีซึ่งไม่ใช่พิธีรักษาแต่เป็นพิธีกรรมสั่งให้ตายหลวงตาบอกว่าอาตมาขอเล่าแค่นี้แล้วโยมก็ไม่ต้องไปสารเรื่องต่อหลังจากนั้นคุณโยทินก็กลับมาที่บ้านด้วยความที่เขาเองก็ยังติดเรื่องนี้อยู่ในใจเลยเข้าไปถามเรื่องทั้งหมดกับแม่ของเขาแล้วแม่ก็บอกว่าพ่อได้ไปหาหมอธรรมมาจริงๆก่อนหน้านี้พ่อปวดท้องแล้วก็ไปหลายโรงพยาบาลแล้วก็ยังไม่หายพอไปหาหมอธรรมที่ลุงเอแนะนำให้ก็เหมือนจะเริ่มดีขึ้นแต่ก็กลับมาเป็นหนักอีกซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่ลุงเอต้องทำแบบนั้นก็เพราะเรื่องเงินที่ลุงเอได้ไปยืมพ่อเอาไว้จำนวนหนึ่งเลยจ้างหมอธรรมที่เขาเลี้ยงปอบเอาไว้ให้ช่วยมาทำพิธีเอาปอบมากินร่างกายพ่อจนเสียชีวิตแล้วหลังจากนั้น1 เดือนอยู่ๆเมียลุงเอก็เอาเงินที่ติดพ่อทั้งหมดมาให้แม่โดยไม่ทราบสาเหตุคุณโยทินเองก็งงๆเลยถามป้าไปว่าทำไมลุงเอถึงไม่เอามาคืนเองครับป้าแต่ป้าก็ได้แต่เงียบซึ่งคุณโยทินก็พยายามตามไปหาว่าลุงเอไปอยู่ที่ไหนพอสืบไปสืบมาปรากฏว่าตอนนี้ลุงเอบวชอยู่คุณโยทินก็ตามรอยไปที่วัดเลยแต่พอลุงเอเห็นหน้าคุณโยทินแกก็ได้แต่หลบหน้าพยายามหนีไม่ยอมคุยด้วยคุณโยทินเลยต้องเดินทางกลับแต่ระหว่างนั้นเขาก็ได้แวะเข้าไปไหว้หลวงตาพอไปถึงหลวงตาก็พูดขึ้นมาเลยว่าอาตมาบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปสารเรื่องนี้ต่อให้มันจบแค่นี้เถอะโยมพอได้ยินแบบนั้นคุณโยทินเลยไม่ไปรื้อฟื้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดอีกแล้วก็ใช้ชีวิตต่อโดยพยายามลืมเรื่องราวเหล่านี้ไปและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณโยทินได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ